วันนี้มาลองสไลด์หก อีกแล้วลองอีกแล้วลองได้ทุกวันมาแล้วไปเปิดกุญแจก่อนเดินไปเรียบร้อยแรงว่ะโคตรพ่อโคตรแม่แรง แรงเอาเรื่องโคตรแรงเหี้ยรออยู่นะกูว่าก็โดนป้ายยาแล้วนะ
ลองชะลอนะโอ้ยโคตรแรงโคตรจะร้อนขานะโคตรร้อนแรงอยู่เอาเรื่องรู้แต่ก็ว่าอยู่นะผมว่าผมติดใจแล้วล่ะสาวๆเขาเล่นเท่าไหร่ร้อนนะร้อนขาโอ้ร้อนมากอะแรงอยู่โอ้ยแรง โอ้สาวไม่ใช่ครับ คือพี่พีทนี่จะรู้จักแบบทั่วมากเลยครับจะเป็นสายแบบถ่ายแบบอย่างนี้อยู่แล้วครับ